ส่งนายพ่อส่งนายปอนบอกพ่อส่งนาย กินไม่คง กินนิดนึงพ่อส่งนายปอนรอ แต่น้องไม่ต้องให้กินละ ไม่ต้องให้กินนม ขี้เปียกไอ้เหี้ยคุณยังขี้โรยเมื่อกี้เนี่ย ปอน